อาลินสาวน้อยวัย18 ปีลูกสาวของชาวนาที่ขยันขันแข็งเธอมักจะช่วยพ่อแม่ทำงานทุกอย่างไม่เคยปริปากบนถึงแม้ว่าจะต้องตรากตรำเพียงใดเธอก็ยังคงมีรอยยิ้มเสมอด้วยความรักที่มีต่อครอบครัวและความผูกพันกับหมู่บ้านอันเป็นที่รักของเธอวันหนึ่งบรรยากาศในหมู่บ้านที่เคยสงบสุขกลับเกิดความโกลาหลวุ่นวายขึ้นอย่างไม่ทราบสาเหตุชาวบ้านต่างพากันวิ่งหนีหน้าตาตื่นตระหนกต่างพูดคุยและตะโกนถึงเรื่องราวอะไรบางอย่างสิ่งนี้ทำให้อาลินรู้สึกงุนงงและสงสัยจึงเดินเข้าไปสอบถามชาวบ้านเกิดเรื่องอะไรขึ้นเหรอจ๊ะทำไมทุกคนถึงวิ่งหน้าตาตื่นมาเชียวลุงทองดีชาวนาใจดีวัยกลางคนวิ่งเข้ามาบอกเธอด้วยน้ำเสียงที่ตื่นตกใจอาลินไม่รู้หรือไงว่าคำสาปสลับร่างที่เล่าขานต่อกันมาน่ะกำลังจะเกิดขึ้นจริงแล้วในวันนี้พ่อแม่เธอเคยเล่าให้ฟังไม่ใช่หรืออาลินชะงักนิดหนึ่งนึกย้อนความหลังไปถึงเรื่องเล่าสมัยเด็กๆที่พ่อแม่เคยเล่าให้ฟังเรื่องคำสาปอันน่ากลัวที่ว่าในทุกๆ100 ปีจะมีวันอาถรรพ์อยู่1 วันที่คนกับสัตว์จะสลับร่างกันเธอไม่เคยปักใจเชื่อคิดเพียงว่าเป็นแค่เรื่องที่ผู้ใหญ่เล่าขู่เด็กๆไม่ให้ซุกซนแต่แล้วเรื่องที่คิดว่าเป็นแค่นิทานกลับกลายเป็นความจริงในวันที่ฟ้าดำทะมึนลมพัดกันโชกแรงแผ่นดินสั่นสะเทือนราวกับจะแยกออกจากกันอาลินเห็นแสงประหลาดสีเขียวปรากฏขึ้นบนท้องฟ้าก่อนจะล่วงตกลงมายังพื้นดินและแผ่ซ่านไปทั่วบริเวณบัดนั้นชาวบ้านต่างส่งเสียงร้องโหยหวนร่างกายของพวกเขาเริ่มเปลี่ยนแปลงอย่างผิดธรรมชาติแขนขากลายเป็นอวัยวะของสัตว์เป็นเกล็ดเป็นขนปรากฏขึ้นบนผิวหนังบ้างก็ค่อยๆหดตัวเล็กลงจนเท่าสัตว์จริงๆเสียงกรีดร้องดังระงมไปทั่วประสานกับความโกลาหลวุ่นวายฝ่ายอาลินเองก็ยังคงยืนนิ่งอึ้งอยู่กับที่ไม่อาจขยับเขยื้อนไปไหนได้จนร่างกายของเธอเริ่มรู้สึกแปลกๆขาทั้งสองข้างหดเข้าหาลำตัวกลายเป็นลำตัวเรียวยาวอย่างง่ายดายก่อนจะมีเกล็ดสีเขียวเข้มงอกขึ้นมาปกคลุมไปทั่วลำตัวของเธอสุดท้ายแล้วอาลินได้แปลงร่างกลายเป็นงูเขียวตัวหนึ่งอย่างสมบูรณ์เธอพยายามหันไปมองเงาสะท้อนของตัวเองจากแอ่งน้ำภาพที่เห็นทำเอาเธอแทบช็อกนี่เธอกลายเป็นงูไปได้อย่างไรกันอาลินมาดูนี่สิมีอะไรแปลกๆเกิดขึ้นจู่ๆเสียงคุ้นหูก็ดังแว่วมาจากด้านหลังอาลินเลื้อยตัวกลับหันไปอย่างเชื่องช้าแล้วเธอก็ต้องผงะเมื่อเห็นตัวเองในร่างมนุษย์ยืนจ้องมองด้วยสายตาเย็นชาสวัสดีอาลินฉันต่างหากคือเจ้าของร่างที่แท้จริงหญิงสาวที่มีรูปลักษณ์เหมือนอาลินทุกกระเบียดนิ้วแต่มีแววตาเจ้าเล่ห์ค่อยๆเดินเข้ามาหาเธออย่างเชื่องช้าตอนนี้ร่างมนุษย์อันแสนวิเศษนี้เป็นของพวกเราส่วนเจ้าต้องไปใช้ชีวิตเป็นงูแทนจงจำเอาไว้ซะอย่าคิดที่จะขัดขืนไม่อย่างนั้นแล้วก็ฉันไม่แน่ใจหรอกนะว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับครอบครัวของเจ้าคำพูดนั้นจุกแน่นอยู่ในลำคอของอลินเธอไม่รู้จะทำยังไงดีในเมื่อตอนนี้ตัวเองได้กลายเป็นเพียงงูเล็กๆไร้พลังจึงได้แต่มองตามแผ่นหลังของมนุษย์ที่ครั้งหนึ่งคือเธอเดินจากไปอย่างหมดหวังนับแต่นั้นชีวิตของสาวน้อยอลินก็พลิกพลันจากหน้ามือเป็นหลังมือหลังถูกบังคับให้เลื้อยเข้าไปในป่าลึกเพื่อเข้าสู่โลกอันแสนที่แปลกใหม่ของเหล่างูเส้นทางอันแสนยากลำบากกำลังรอคอยเธออยู่เบื้องหน้าความรู้สึกหวาดกลัวและไม่แน่ใจผุดขึ้นมาในใจทันทีหลังจากที่อาลินถูกบังคับให้จากบ้านเกิดมาอยู่ในป่าเธอก็ค่อยๆปรับตัวเข้ากับงูวันแล้ววันเล่าเธอใช้ชีวิตเร่ร่อนไปตามลำพัง
กินแมลงหรือสัตว์เล็กๆเป็นอาหารด้วยสัญชาตญาณของงูใช้พุ่มไม้หรือโพรงหินเป็นที่อาศัยหลบภัยจนกระทั่งคืนหนึ่งเสียงกระซิบที่ลอยมาตามลมก็ดังบูบเข้ามาในหูเลื้อยตามเสียงนี้มาสิเจ้าหญิงน้อยข้าจะพาเจ้าไปสู่คำตอบที่ต้องการทั้งที่ยังครุ่นคิดสงสัยแต่ราวกับถูกอำนาจลึกลับดึงดูดอาลินเคลื่อนตัวไปตามที่เสียงนั้นบอกเธอเลื้อยผ่านพงไม้ที่เต็มไปด้วยหนามยอกเกี่ยวไปทั้งตัวข้ามลำห้วยลำธารอันกว้างใหญ่ก่อนที่จะมาถึงปากถ้ำร้างในป่าลึกเสียงนั้นยังคงก้องต่อไปคราวนี้ราวกับว่ามาจากข้างในถ้ำเข้ามาเถิดนะอย่ากลัวเลยเจ้าจะได้พบกับผู้ที่มีคำตอบในข้อที่เจ้าข้องใจทั้งหมดอาลินลังเลใจเล็กน้อยก่อนจะเลื้อยเข้าไปในถ้ำอันมืดสนิทแสงสลัวเพียงน้อยนิดสาดส่องจากปลายอุโมงค์เป็นเส้นทางเดียวที่เธอมองเห็นและเมื่อเธอเลื้อยเข้าไปจนสุดทางภาพตรงหน้าที่ปรากฏขึ้นก็ทำให้หัวใจของเธอแทบหยุดเต้นสิ่งที่อยู่ตรงหน้าคือถ้ำขนาดใหญ่มหึมาเพดานสูงจรดขอบฟ้าผนังถ้ำเปล่งประกายวิบวับคล้ายมีแสงดาวฝังอยู่รอบด้านแต่ที่น่าตกใจยิ่งกว่านั้นก็คือทั่วทั้งผืนถ้ำเต็มไปด้วยงูนับหมื่นนับพันทุกขนาดทุกสีสันนอนขดตัวอยู่อย่างแออัดยัดเยียดอาลินมองไปโดยรอบรู้สึกถึงบรรยากาศที่กดดันอย่างบอกไม่ถูกทันใดนั้นงูตัวหนึ่งก็โผล่ออกมาจากกลางกองงูนั้นมันตัวใหญ่กว่างูตัวอื่นๆ2 เท่าเกล็ดสีทองเปล่งประกายวาววับมีลวดลายสีแดงสดปรากฏอยู่บนหัวมันส่งเสียงทุ้มออกมาเป็นภาษามนุษย์ได้อย่างชัดเจนยินดีต้อนรับอาลินสู่เมืองแห่งวงวานของข้าคือองค์ราชาแห่งงูทั้งปวงผู้ปกป้องวังงูใต้พิภพแห่งนี้งูยักษ์กล่าวทักทายมองอาลินด้วยสายตาที่เปี่ยมไปด้วยเมตตาท่านองค์ราชาข้าไม่เข้าใจว่าทำไมข้าถึงได้มาอยู่ที่นี่แล้วนี่ที่ไหนกันทำไมถึงมีแต่งูมากมายขนาดนี้อาลินถามออกไปอย่างตะกุกตะกักใจหนึ่งก็อยากรู้คำตอบแต่อีกใจกลับหวาดกลัวกับสิ่งที่เผชิญตรงหน้าองค์ราชายิ้มบางๆก่อนจะเอ่ยตอบอย่าได้หวั่นกลัวไปเลยลูกข้าที่นี่คือวังใต้พิภพซึ่งเป็นดินแดนศักดิ์สิทธิ์ของบรรดางูเจ้าได้มาที่นี่เพราะคำสาปที่เกิดขึ้นในเมืองมนุษย์ทั้งนั้นทำให้พวกเขาสลับร่างมาเป็นงูส่วนพวกเราจะได้กลับขึ้นไปยังโลกมนุษย์แทนถ้าอย่างนั้นมันต้องมีวิธีแก้คำสาปนี้สิข้าอยากกลับไปใช้ชีวิตเหมือนมนุษย์อีกครั้งขอองค์ราชาช่วยข้าด้วยเถิดอาลินร้องขอด้วยน้ำเสียงที่สั่นเครือองค์ราชางูแย้มยิ้มอีกครั้งก่อนจะหันไปมองรอบถ้ำอย่างครุ่นคิดก็ได้เจ้าหญิงน้อยข้าจะบอกวิธีแก้คำสาปให้เพราะชะตากรรมของเจ้ากับพวกเราเกี่ยวพันกันอย่างลึกซึ้งแต่มันไม่ใช่สิ่งที่จะทำได้โดยง่ายได้โปรดเถอะข้าพร้อมจะทำทุกอย่างเพื่อจะกลับไปหาครอบครัวแม้จะต้องลำบากเพียงใดก็ตามก็จะไม่ถอยกลับมาเป็นอันขาดอาลินตอบอย่างเด็ดเดี่ยวราชางูพยักหน้าอย่างพึงพอใจดีมากถ้าเช่นนั้นข้าจะเริ่มบอกเคล็ดลับแก้คำสาปให้แต่ขอเตือนไว้ก่อนนะมันอาจจะใช้เวลานานกว่าจะสำเร็จระหว่างนั้นเจ้าต้องเตรียมตัวเตรียมใจให้พร้อมสำหรับการผจญภัยครั้งยิ่งใหญ่จากนั้นท่ามกลางบรรดางูนับร้อยองค์ราชาก็เริ่มเผยกุญแจสำคัญที่ไขคำสาปนี้เขาอธิบายว่ามันต้องใช้พลังงานมหาศาล
ซึ่งเป็นพลังของงูนั่นเอง และงูที่จะนำพาสู่ความสำเร็จได้นั้นต้องเป็นงูที่มาจากต้นตอของคำสาปโดยเฉพาะอลินตั้งใจฟังทุกคำพูดของอีกฝ่ายอย่างไม่กระพริบตาแม้จะยังคงสงสัยมากมายก็ตามแต่นี่คือความหวังสุดท้ายหนึ่งเดียวของเธอหากเธอต้องการเป็นมนุษย์เหมือนเดิมก็จะต้องกัดฟันฝ่าอุปสรรคนี้ไปให้ได้นับแต่นั้นมาเธอก็เริ่มเรียนรู้การใช้ชีวิตวิถีงูภายใต้การอบรมสั่งสอนของราชางูทั้งวิชาการใช้พลังเวทมนต์โบราณการเลื้อยไต่ไปตามสถานที่ต่างๆเพื่อเตรียมตัวสำหรับภารกิจข้างหน้าถึงแม้จะรู้สึกยากลำบากแทบขาดใจแต่ความมุ่งมั่นของเธอก็ไม่เคยลดน้อยถอยลงเธอต้องเรียนรู้ให้สำเร็จหาทางแก้คำสาปกลับไปหาครอบครัวให้ได้แม้จะต้องแลกด้วยชีวิตก็ตามย้อนกลับไปในหมู่บ้านที่อลินจากมาหลังจากเกิดเหตุการณ์สลับร่างอันแสนวุ่นวายผู้คนต่างพากันหวาดผวาไม่กล้าออกจากบ้านเพราะกลัวจะต้องเจอกับเหล่างูร้ายที่จู่โจมเข้ามาเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ฝ่ายนาคีงูเจ้าเล่ห์ที่ได้ร่างอลินไปก็ฉวยโอกาสนี้เข้ายึดอำนาจปกครองหมู่บ้านทันทีมันรวบรวมงูพวกพ้องที่อยู่ในร่างมนุษย์มาเป็นลูกน้องคอยกดขี่ข่มเหงราษฎรอย่างไม่ปราณีพวกมนุษย์เอ้ยฟังให้ดีนะนับแต่นี้ไปพวกแกจะต้องสยบอยู่ใต้อำนาจของข้าถ้าไม่อยากให้เรื่องเลวร้ายเกิดขึ้นกับครอบครัวก็จงทำตามคำสั่งของข้าแต่โดยดีนาคีประกาศกล้าวด้วยน้ำเสียงอันดุดันชาวบ้านได้แต่ก้มหน้างดไม่กล้าขัดขืนพวกเขาถูกบังคับให้ทำงานตรากตรำยิ่งกว่าทาสต้องหาอาหารและสิ่งของมาถวายให้นาคีและพรรคพวกอย่างสม่ำเสมอบางครอบครัวถึงกับอดอยากข้นแค้นเพราะเสบียงที่หามาได้ก็ต้องถูกยึดไปจนเกลี้ยงนอกจากนั้นนาคียังออกคำสั่งให้ลูกน้องออกตระเวนจับงูมาจากที่ต่างๆแล้วมาขังเอาไว้เพราะเกรงว่างูพวกนั้นจะไปรวมตัวกันก่อกบฏตามตำนานที่เล่าขานกันมาหากปล่อยให้งูมากมายมารวมตัวกันพลังคำสาปก็อาจถูกแก้ได้ในที่สุดด้วยความหวาดระแวงนาคีจึงสั่งให้ลูกน้องคุมเข้มงูที่ถูกจับมาทุกตัวหากตัวไหนดิ้นรนหรือพยายามหนีก็ให้ฆ่าทิ้งไปเลยโดยไม่ต้องไว้หน้างูหลายสิบตัวถูกกำจัดไปอย่างโหดเหี้ยมจนเหล่าญาติพี่น้องของพวกมันต่างพากันไม่กล้าขัดขืนใจนาคีแม้แต่นิดเดียววันแล้ววันเล่านาคีก็ใช้ชีวิตอย่างสุขสำราญท่ามกลางความทุกข์ยากของชาวบ้านในขณะที่อลินเองก็ยังคงหายสาบสูญทิ้งให้พ่อแม่ต้องเป็นทุกข์ร้อนใจคิดถึงลูกสาวแทบขาดใจอลินตอนนี้ลูกอยู่ที่ไหนกันนะจะได้กินจะได้นอนเป็นปกติหรือเปล่าพ่อแม่เป็นห่วงลูกจับใจเหลือเกินแม่ของอลินร้องไห้คร่ำครวญทุกคืนอย่าคิดมากเลยนะแม่ต่อให้อลินเป็นยังไงลูกเราก็ยังเป็นลูกสาวของเราอยู่ดีสักวันก็จะต้องได้กลับมาอยู่กันพร้อมหน้าอย่างแน่นอนพ่อของเธอกอดกุมมือภรรยาเอาไว้เพื่อให้กำลังใจทั้งน้ำตาทว่าในขณะนั้นเองความหวังก็ผุดขึ้นมาราวกับดอกไม้ที่เหงนรับแดดเมื่อมีข่าวลือแพร่สะพัดไปทั่วหมู่บ้านว่ามีงูกลุ่มหนึ่งรวมตัวกันเพื่อเตรียมตัวต่อต้านนาคีพวกมันแอบซ่อนตัวอยู่ในป่าคอยฝึกฝนพลังวิเศษที่จะทลายคำสาปและผู้นำงูเหล่านั้นไม่ใช่ใครที่ไหนเป็นอลินนั่นเองหลังจากที่หายตัวไปนานในที่สุดเธอก็ได้กลับมารวมตัวกับกลุ่มพี่น้องงูเพื่อกอบกู้ทุกอย่างให้กลับคืนมาดังเดิมเมื่อนาคีรู้ข่าวมันก็โมโหจนแทบคลุ้มคลั่งสั่งการให้ลูกน้องระดมกำลังไปปราบปรามงูเหล่านั้นให้สิ้นซากแต่ต่อให้พยายามอย่างไรก็ไม่มีใครพบแม้แต่เงาของงูสักตัวในเวลาเดียวกันอาลินก็นำกำลังพวกกองกำลังงูที่ผ่านการอบรมจากองค์ราชาเคลื่อนพลเข้ามาในหมู่บ้าน
เพื่อเปิดศึกครั้งใหญ่กับนาคีพวกเขามุ่งมั่นว่าจะต้องปลดปล่อยผู้คนให้เป็นอิสระและแก้คำสาปอันชั่วร้ายให้ได้แม้จะต้องเสี่ยงชีวิตก็ตามเมื่อถึงวันที่อลินนำกองทัพงูบุกเข้าโจมตีหมู่บ้านฝ่ายนาคีก็เตรียมรับมือไว้ก่อนแล้วมันสั่งการให้ลูกน้องรวมพลหน้าประตูหมู่บ้านพร้อมอาวุธครบมือไม่ว่าจะเป็นดาบหอกหรือแม้แต่ปืนใหญ่โบราณฝูงงูของอาลีนก็ไม่ได้น้อยหน้าพวกมันแผ่ขยายขบวนไปกว้างใหญ่บางตัวอาศัยร่างที่ใหญ่โตขดตัวเป็นกำแพงป้องกันด่านหน้าบางตัวใช้ความคล่องแคล่วว่องไวซ่อนตัวตามพุ่มไม้เพื่อหาจังหวะเข้าโจมตีเมื่อทั้งสองประจันหน้ากันนาคีก็ร้องตะโกนท้าทายดังกึกก้องอาลินแกคิดว่าพวกงูไม่กี่ตัวของแกจะมาสู้กำลังคนของข้าได้หรือไงวะวันนี้ข้าจะฆ่าพวกแกให้สิ้นซากจะได้รู้กันไปว่าใครแน่กว่ากันนาคีอย่าดูถูกพวกเราเลยอาลินตอบโต้เสียงเฉียบแหลมแววตาเต็มเปี่ยมไปด้วยความมุ่งมั่นถึงพวกเราจะเป็นงูแต่เราก็มีความกล้าและจิตใจที่เข้มแข็งเราจะต่อสู้เพื่ออิสรภาพของผู้คนในหมู่บ้านจนวินาทีสุดท้ายแล้วศึกการต่อสู้ก็ปะทุขึ้นอย่างดุเดือดเสียงปืนเสียงดาบเสียงอาวุธปะทะกันดังลั่นมีควันลอยคลุ้งจนมองไม่เห็นหน้ากันทั้งสองฝ่ายต่างบุกเข้าหากันอย่างไม่ลดละเลือดที่สาดกระเซ็นย้อมแผ่นดินจนกลายเป็นสีแดงฉานขบวนของนาคีถึงจะมีจำนวนคนมากกว่าแต่งูฝ่ายอาลินก็สู้ได้อย่างเหนียวแน่นองค์ราชาสอนวิชาเวทมนต์โบราณพวกมันผลัดกันใช้คาถาวิเศษโจมตีจนลูกน้องของนาคีเริ่มล้มตายไปทีละคนสองคนแม้อาลินจะเหนื่อยล้ามือและหางเปื้อนไปด้วยคราบเลือดแต่เธอก็ไม่ยอมหยุดโจมตียิ่งเห็นเพื่อนร่วมรบล้มลงไปต่อหน้าเธอยิ่งกัดฟันสู้ต่อในที่สุดอาลินก็สามารถฝ่าฟันเข้าไปประชิดตัวนาคีได้ทั้งคู่จ้องตากันอย่างกับจะกินเลือดกินเนื้อในที่สุดเราก็เจอกันจนได้นะนาคีวันนี้เป็นวันที่แกต้องคืนร่างให้ฉันแล้วและอิสรภาพให้ชาวบ้านด้วย แกคิดว่าจะชนะข้าได้หรือถึงจะเสียกำลังคนไปมากแต่ข้าก็ยังเหนือกว่าแกอยู่ดีวันนี้ข้าจะฆ่าแกกับมือเพื่อให้คำสาปนี้คงอยู่ตลอดไปว่าแล้วนาคีก็กระโจนเข้าใส่อาลินทันทีดาบในมือฟาดฟันลงไปเป็นจังหวะถี่ยิบอาลินยากที่จะรับไหวต้องถอยหลังหลบหลีกไปเรื่อยๆทันใดนั้นเององค์ราชางูผู้ทรงภูมิโผล่มาระหว่างกลางนาคีกับอาลินเจ้าหญิงน้อยอย่าท้อแท้เลยจงใช้พลังเวทที่ข้าสอนมาเปล่งคาถากระหึ่มให้ฟ้าดังที่สุดเพื่อร้องเรียกพลังแห่งธรรมชาติมาช่วยเหลือเจ้าแล้วองค์ราชาก็หายวับไปในพริบตาทิ้งให้อาลินต้องยืนเผชิญหน้ากับนาคีตามลำพังอาลินตั้งสติอย่างแน่วแน่สูดลมหายใจเข้าไปลึกๆก่อนจะหลับตาแล้วก็สวดมนต์อันศักดิ์สิทธิ์ออกมาเสียงดังกังวานดังแผ่ซ่านไปทั่วหมู่บ้านแสงประกายสีเขียวผุดขึ้นมาล้อมรอบตัวเธอเอาไว้พูดผีวิญญาณแห่งธรรมชาติต่างมาช่วยหนุนกำลังทั้งแม่น้ำต้นไม้สายลมไฟและแผ่นดินผนึกรวมตัวกันเป็นดาบวิเศษขนาดมหึมาในมือของเธออาลินฟาดดาบเวทใส่นาคีอย่างแรงที่สุดคมดาบเล่นงานอีกฝ่ายจนบาดเจ็บสาหัสในที่สุดนาคีก็ล้มตัวลงนอนแน่นิ่งส่วนคำสาปก็ถูกทำลายลงอย่างสิ้นเชิงเหล่าราษฎรที่เพิ่งหลุดพ้นจากคำสาปสลับร่างต่างโห่ร้องชัยโยกอดกันด้วยความดีใจอลินถอนหายใจยาวรู้สึกเหนื่อยล้าแต่ก็ปลื้มปริ่มในเวลาเดียวกันบิดามารดาของเธอรีบวิ่งปรีเข้ามาหลั่งน้ำตาด้วยความสุขที่ได้กลับมาพบหน้ากันอีก
อาลินรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนที่โชคดีที่สุดในโลกเพราะสามารถนำพาความสุขกลับคืนมาได้ดังเดิมหลังจากที่อาลินเอาชนะนาคีได้สำเร็จหมู่บ้านก็กลับมาสงบสุขเหมือนเดิมผู้คนต่างช่วยกันซ่อมแซมบ้านเรือนที่ถูกทำลายจากสงครามและร่วมแรงร่วมใจฟื้นฟูทุกอย่างให้เข้าที่เข้าทางแต่สำหรับอารินยังมีเรื่องหนึ่งที่เธอจำเป็นต้องทำให้ลุล่วงนั่นคือการตามหาราชางูเพื่อกราบขอบคุณที่ช่วยเหลือมาตลอดและถามให้รู้เรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นเธอออกเดินทางเข้าไปในป่าลึกและไปยังถ้ำที่เคยได้พบเจอราชางูเป็นครั้งแรกพอไปถึงเธอก็ต้องแปลกใจเพราะพบว่าองค์ราชากำลังนอนขดตัวรออยู่ก่อนแล้วราวกับรู้ล่วงหน้าว่าเธอจะต้องมาข้ารู้ว่าเจ้าจะต้องมาหาข้าแน่อลินข้าเดาว่าเจ้าคงมีคำถามมากมายสินะเจ้าค่ะ ท่านองค์ราชา อย่างแรก คือข้าต้องขอบพระคุณที่องค์ราชาคอยช่วยเหลือข้าและให้ข้าแข็งแรง เอาชนะนาคีได้ในที่สุด ไม่เป็นไรหรอก เจ้าหญิงน้อย ทั้งหมดนี่เพราะเจ้ามีใจมุ่งมั่นและเข้มแข็งจึงสามารถก้าวผ่านอุปสรรคมาได้ไกลขนาดนี้ องค์ราชางูตอบพลางมองอาลินอย่างชื่นชมแต่ข้าก็ยังมีข้อสงสัยอยู่เหตุใดคำสาปนี้ถึงเกิดขึ้นตั้งแต่แรกทำไมถึงต้องเข้ามายุ่งเกี่ยวกับข้าแล้วข้าเกี่ยวอะไรด้วยแล้วท่านองค์ราชาเข้ามาช่วยข้าทำไมในเมื่อท่านเป็นเพียงงูตัวหนึ่งเท่านั้นราชางูถอนหายใจยาวๆสีหน้าของพระองค์กลายเป็นจริงจังขึ้นมาทันทีเหมือนกำลังครุ่นคิดถ้อยคำที่จะเหมาะสมความจริงก็คือข้าไม่ใช่แค่งูธรรมดาในที่สุดองค์ราชางูก็เอ่ยขึ้นข้าคือเจ้าชายองค์สุดท้ายแห่งอาณาจักรโบราณที่ถูกคำสาปให้กลายเป็นงูมานานนับพันปีอลินอ้าปากค้างตกตะลึงกับสิ่งที่ได้ยินเจ้าคงไม่ทราบสินะว่าที่จริงแล้วอาณาจักรนี้ครั้งหนึ่งเคยรุ่งเรืองมากแค่ไหนแต่ด้วยความริษยาของอำมาตย์ผู้ทรยศได้วางแผนหลอบลงพระชนเหล่าราชาทั้งหมดทว่าเพื่อความปลอดภัยข้าจึงถูกคนรับใช้ภักดีนำตัวหนีออกมาได้เหตุการณ์ครั้งนั้นสะเทือนใจข้าเหลือเกินองค์ราชางูกล่าวด้วยน้ำเสียงที่หม่นหมองข้ารู้สึกสิ้นหวังกับชะตากรรมของราชวงศ์และโทษตัวเองที่ไม่อาจปกป้องใครได้เลยข้าเสียใจมากจนสาปแช่งตัวเองให้กลายร่างเป็นงูและหลบซ่อนตัวอยู่ในป่าทึบแห่งนี้แล้วเรื่องคำสาปอาลินถามต่อด้วยน้ำเสียงตะกุกตะกักคำสาปนั้นเป็นผลมาจากความริษยาระหว่างมนุษย์กับงูนั่นเองในยุคที่อาณาจักรยังรุ่งเรืองพวกเราคงอยู่ร่วมกันอย่างสงบสุขแต่เกิดเรื่องร้ายขึ้นความสัมพันธ์ก็เริ่มแตกร้าวงูบางส่วนก็เกลียดชังงูส่วนงูบางตัวอย่างนาคีก็หมายชิงบัลลังก์คืนองค์ราชางูเว้นวรรคไปนิดหนึ่งก่อนจะกล่าวต่อคำสาปนี้เกิดขึ้นมาเป็นบทเรียนเป็นการทดสอบมนุษย์และงูเพื่อดูว่าในยามคับขันเช่นนี้พวกเขาจะยังคงร่วมมือร่วมใจกันเพื่อทำลายคำสาปหรือจะหันหลังให้กันและทำลายล้างกันเองพอเข้าใจที่มาที่ไปแบบนี้อลินก็รู้สึกทึ่งในตัวราชางูมากขึ้นพระองค์เป็นกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่มีเมตตาธรรมและมองการไกลเพราะการได้ให้เหล่าราษฎรเรียนรู้ถึงคุณค่าอันแท้จริงของความสามัคคีนั้นเป็นเรื่องที่ยากเจ้ารู้ไหมอลินที่เจ้าทำได้สำเร็จในวันนี้มันเป็นเพราะเจ้ามีจิตใจดีงามไม่มีอคติต่อชนชั้นไม่ว่ามนุษย์หรืองูเจ้าก็ให้เกียรติ
ทุกชีวิตเสมอ เจ้าเชื่อมั่นในพลังแห่งมิตรภาพ รู้จักเสียสละประโยชน์ส่วนตนเพื่อช่วยให้ส่วนรวมรอดพ้นวิกฤตนี่แหละคือบทเรียนที่แท้จริงของคำสาปทั้งหมดและอลินคิดทบทวนทุกคำที่ได้ฟังแล้วก็ก้มกราบราชางูก่อนจะเงยหน้าขึ้นยิ้มอย่างสดใสแต่นอกจากนี้ข้าว่าการได้พบท่านองค์ราชาและได้รู้ใจกันคงเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ทำให้การเดินทางและการต่อสู้ครั้งนี้มีความหมายยิ่งนักองค์ราชาอึ้งไปนิดหนึ่งก่อนจะคลี่ยิ้มบางจนเห็นเขี้ยวขาวระยิบแล้วโน้มหัวลงไปแตะจมูกของอลินอย่างอ่อนโยนทั้งคู่ปิดตาลงเพลิดเพลินและซาบซึ้งกับโมเมนต์อบอุ่นที่สุดพิเศษนี้จากนั้นเมื่อเปิดตาขึ้นมาอีกครั้งอลินกับองค์ราชาก็ยิ้มให้กันพร้อมกับหันหน้ามองดูผืนฟ้าที่สดใสเบื้องนอกถ้ำต่างฝ่ายต่างรู้สึกดีว่าตั้งแต่นี้เป็นต้นไปเรื่องราววุ่นวายก็จะไม่เกิดขึ้นอีกแล้วทั้งมนุษย์งูและสัตว์ป่ามากมายจะกลับมาอยู่ร่วมกันอย่างสันติหากมีปัญหาอะไรก็พร้อมจะช่วยเหลือซึ่งกันและกันมิตรภาพและความรักแท้ค้ำจูนโลกใบนี้เอาไว้เสมอต่อให้ต่างเผ่าพันธุ์แต่หากเกิดเปิดใจให้กันทุกอย่างก็เป็นไปได้ด้วยดีขอแค่เรียนรู้ที่จะเข้าใจกันนี่แหละคือความหมายที่แท้จริงของนิทานเรื่องนี้